รือว่าเขาลงจากรถแล้วเขาลืมหมดแล้วสวัสดีค่ะนี่นะคะก็เป็นทะเลตุงอยู่ที่พระธาตุยาคูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันอยู่ที่จังหวัดอะไรคะกาฬสินธุ์สวยงามมากใช่ไงอันนี้เขาทำทุกปีเลยไหมฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านสมัยก่อน ตรงนี้เขาก็จะทำตุงเยอะๆเยอะๆให้คนถ่ายรูปนี่นะคะสวยงามมากสวยมากดูสิเยอะมากเลยคือเขาทำแบบอันนี้ทำด้วยมือเลยนะคะชาวบ้านแบบร่วมใจกันทำแบบทำด้วยมือแล้วก็เอามาร้อยเป็นตุงสวยงามมากค่ะนี่นะคะก็เป็นพระธาตุยาคูเนาะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านสมัยก่อนนะคะอันนั้นกำลังรูปคล้องเสียงดังเชียวโอเคนะคะถ้าใครสนใจที่อยากมาเที่ยวนะคะพระธาตุยาคูนะคะช่วงนี้ก็ยังมีให้ได้ถ่ายรูปอยู่นะคะสำหรับทะเลตุงเนาะโอเคนะคะวันนี้พวกเราก็พามาให้ชมกันนิดเดียว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย